ของวันหนึ่งในเดือนมีนาคมในขณะที่ชาวบ้านกระทิงหลงกำลังทำมาหากินกันตามประสามีทั้งผลไม้รากไม้ปลาสดๆพืชผักเกลือพริกข้าวทุกคนนำเอาของที่ตัวเองมีออกมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันส่วนเขินกับชามก็เอาเนื้อเก้งกวางออกมาแลกของอยู่ของกินข้าวปลาขายเป็นเงินให้กับนักท่องเที่ยวและคนที่มาค้าขายจับจ่ายหาของป่าของแปลกจากต่างถิ่นต่างประเทศแล้วทุกคนก็ต้องหยุดชะงักจากการทำภารกิจของตัวเองอย่างอัตโนมัติเมื่อบนท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านตอนนี้มืดมิดไปด้วยฝูงกานับร้อยนับพันบินว่อนส่งเสียงร้องก้าก้าก้าอยู่กันระงมชาวบ้านหลายคนออกมามองดูกาดำที่บินอยู่เหนือหมู่บ้านมีกา40-50 ตัวที่บินว่อนลงมาเกาะกิ่งไม้ตามต้นไม้ใหญ่ที่อยู่รอบๆหมู่บ้านส่งเสียงร้องกันระงมชาวบ้านมองหน้ากันว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นที่หมู่บ้านของเราหรือเปล่าเพราะแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่เคยเห็นกาจะมารวมฝูงกันเป็นฝูงใหญ่นับร้อยนับพันขนาดนี้แถมมาวนเวียนอยู่เหนือหมู่บ้านของพวกเขาอีกกาบินวนเวียนอยู่เหนือหมู่บ้านร่วมชั่วโมงได้แล้วพวกมันก็พากันบินหายเข้าไปทางป่าใหญ่ทิศตะวันตกของหมู่บ้านในคืนของวันนั้นเองบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านมีหมอกลงหนาตาแถมอากาศก็หนาวเย็นจับจิตจับใจแม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่แต่ว่าอากาศหนาวของคืนนี้มันหนาวมากกว่าที่มันจะเป็นชาวบ้านทุกคนนอนขดหนาวสั่นสะท้านแม้ว่าจะเอาผ้าห่มมาห่มเพิ่มแต่ก็ไม่ทำให้ความหนาวลดน้อยลงไปได้เลยที่บ้านของนายหญิงโซเฟียวันนี้รอบๆบ้านของเธอเต็มไปด้วยคบเพลิงที่จุดปักเพิ่มจนสว่างไสวไปทั่วบริเวณที่ชายป่าทางทิศตะวันตกตอนนี้มีการเคลื่อนไหวของอะไรบางอย่างมันเคลื่อนไหววูบวาบรวดเร็วดังเงาผีเงาดำ4-5 เงาเหล่านั้นมุ่งหน้ามาที่หมู่บ้านกระทิงหลงเมื่อเข้ามาถึงหมู่บ้านเงาดำเหล่านั้นก็แยกกระจายออกไปทุกทิศของหมู่บ้านพวกมันเคลื่อนที่เข้าไปบ้านหลังโน้นเข้าไปบ้านหลังนี้เคลื่อนที่ไปมาในหมู่บ้านอย่างมีเล่ห์ในรุ่งเช้าของวันต่อมาก็เกิดความชุลมุนขึ้นในหมู่บ้านเมื่อพบว่าลูกสาวของชาวบ้าน10 คนหายไปจากหมู่บ้านอย่างไร้ร่องรอยชาวบ้านพากันรวมกลุ่มออกตามหากันอยู่เป็นวันก็ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของพวกเธอผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของหญิงสาวที่หายไปพากันกลุ้มใจกังวลเป็นอย่างมากปรึกษาหารือกันว่าจะทำอย่างไรพวกเธอหายไปไหนถ้าแม้นว่ามีคนมาลักพาตัวไปแต่บ้านทุกหลังประตูก็ยังลงกลอนจากข้างในและในบ้านทุกหลังไม่มีอะไรผิดปกติเลยเหมือนว่าพวกเธออันตรธานหายไปเป็นธาตุอากาศฉะนั้นชาวบ้านที่ลูกสาวหายทุกคนรวมกลุ่มกันไปที่บ้านของนายบ้านแล้วชวนกันไปบ้านของนายหญิงโซเฟียพวกเขาจะไปขอความช่วยเหลือจากนายหญิงเผื่อว่านายหญิงและพรานของเธอจะมีวิธีช่วยเหลือออกติดตามลูกสาวของพวกเขาคืนมาให้พวกเขาได้
เมื่อไปถึงประตูรั้วใหญ่บ้านของนายหญิงโซเฟียคนสวนเปิดรั้วให้พวกเขาเข้าไปเหมือนว่าทุกคนในบ้านของนายหญิงรู้แล้วว่ากลุ่มของชาวบ้านและนายบ้านมาเพื่ออะไรเมื่อในบ้านและชาวบ้านเดินตามคนสวนเข้ามาตามทางที่พวกชาวบ้านคิดว่าเป็นทางเข้าบ้านของนายหญิงโซเฟียเมื่อพ้นพุ่มไม้น้อยใหญ่ที่บดบังตัวบ้านไว้ทุกคนก็มองเห็นบ้านหลังใหญ่โตที่ทำด้วยไม้สักทั้งหลังสวยงามประณีตที่หน้าบ้านหลังใหญ่นั้นทุกคนมองเห็นนายหญิงโซเฟียในชุดสีแดงสดใสสวยงามยิ่งนักพร้อมกับเขินและชามยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วเมื่อนายบ้านเข้าไปถึงนายบ้านก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นและต้องการให้นายหญิงโซเฟียช่วยตามหาเพราะนายหญิงโซเฟียมีนายพรานมือดีอาจจะออกตามแกะรอยคนที่หายไปได้นายหญิงโซเฟียบอกกับนายบ้านและชาวบ้านว่าคราวนี้อาจจะยากหน่อยเพราะการหายตัวไปแบบนี้จะต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอนแต่จะพยายามช่วยให้ถึงที่สุดชาวบ้านมองหน้านายหญิงโซเฟียที่แสดงความวิตกกังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัดเมื่อชาวบ้านกลับไปกันหมดแล้วนายหญิงโซเฟียก็ให้พิรุณโสภาและพรรคพวกหนุ่มชะกันอีก3 คนนั่นคือเชิดชิดชาย3 พี่น้องออกสืบหาข่าวคนหายเข้าไปในป่าลึกอยู่2-3 วันแต่ก็ไร้ซึ่งวี่แววของคนหายฝ่ายชาวบ้านก็ตั้งตารอคอยข่าวจากนายหญิงโซเฟียเขินและชามก็ออกไปแจ้งข่าวให้ชาวบ้านได้รู้กันเป็นระยะชาวบ้านที่ล่วงหายไปหลายคนหมดหวังที่จะได้ตัวลูกสาวกลับมาเพราะว่าเวลาล่วงเข้า5-6 วันแล้วก็ยังไร้ซึ่งวี่แววของลูกสาวของตนในคืนของวันที่7พิรุณโสภาและ3 หนุ่มเชิดชิดชาย3 พี่น้องก็เข้าไปเจอกับซากของเสือ3 ตัวที่เพิ่งตายไปใหม่ๆดูเหมือนว่าเสือ3 ตัวนี้จะตายเพราะเลือดในตัวของพวกมันโดนสูบออกไปหมดเสือทั้ง3เพิ่งตายได้ไม่นานไม่น่าจะถึงชั่วโมงทุกคนมองหน้ากันทำสีหน้าครุ่นคิดก่อนที่ทั้ง5 คนจะตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าใหญ่ข้างหน้าอีกไม่ไกลจากที่เสือ3 ตัวนอนตายอยู่ทุกคนเห็นปราสาทหินเก่าแก่หลังใหญ่เหมือนจะเป็นปรางประธานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดแต่ทั่วทั้งปรางรอบนอกเต็มไปด้วยเถาวัลย์ที่ขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วทั้งปรางถ้ามองเผินๆเหมือนเป็นป่าเถาวัลย์มากกว่าแต่ตรงช่องทางเข้าที่เป็นประตูใหญ่กลับสะอาดปราศจากเถาวัลย์กิ่งไม้ขึ้นกีดขวางมองเห็นประตูทางเข้าได้อย่างถนัดชัดเจนที่สุดทั้ง5 คนพยักหน้าให้กันเป็นสัญญาณว่าจะเข้าไปในปราสาทหินประหลาดนั้นพิรุณเดินนำหน้าทุกคนค่อยๆย่องเข้าไปตามทางที่มองเห็นนั้นจุดมุ่งหมายคือข้างในปราสาทร้างโบราณแห่งนี้อีกก้าวเดียวพิรุณก็จะเหยียบย่างบันไดขั้นแรกที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วพิรุณก็หยุดแล้วก็ยกมือขึ้นให้ทุกคนหยุดเขาเพ่งมองไปรอบๆตัวเขาเห็นหินก้อนหนึ่งทางขวามือของเขาเป็นหินก้อนประมาณลูกมะพร้าวน้ำหอมมันไม่ได้มีอยู่ก่อนแต่โบราณแน่ๆ
แต่มันเพิ่งมาวางอยู่ตรงนั้นทางซ้ายมือของเขาก็มีเขาหันหลังไปดูรอบๆปรากฏว่าหินมีรวมกันทั้งหมด4 ก้อนวางไว้4 ทิศเมื่อเขาเห็นหินเหล่านั้นก็บอกทุกคนอย่างรวดเร็วว่าออกไปจากที่นี่รีบออกไปจากที่นี่แต่ว่าช้าเกินไปแล้วเพราะมีเสียงหัวเราะแหบแห้งก้องสถานไปทั้งราวป่าทั้ง5 คนหันหลังชนกันมองไปรอบๆตัวด้วยอาการหวาดระแวงภัยออกไปจากที่นี่พิรุณบอกอย่างร้อนรนเราอยู่ในเขตมนไปพิรุณวิ่งนำหน้าทุกคนกลับออกไปทางเดิมแต่เมื่อจะพ้นเขตหินที่วางไว้รอบๆบริเวณที่พวกเขาย่างไกลเข้ามาพิรุณก็กระเด็นไปข้างหลังเหมือนมีมือยักษ์มาผลักอย่างแรงยังไงอย่างนั้นโสภาเชิดชิดชายคำรามลั่นกลายร่างเป็นเสือใหญ่ลายพาดกลอนทันทีทั้ง4กระโจนเต็มกำลังเพื่อจะไปให้พ้นออกจากเขตมนนั้นผลเป็นเหมือนกับพิรุณพวกเขาก็เดินถอยหลังออกไปอย่างแรงล้มระเนระนาดเมื่อลุกขึ้นมาได้ก็คำรามลั่นด้วยความเกลี้ยวกล่อมไม่นานก็ปรากฏร่างชายในชุดผ้าคลุมสีดำ4 ร่างอยู่ข้างหน้าของปราสาทในมือถือธนูคันยาวง้วงพวกมันไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาชายในชุดผ้าคลุมสีดำทั้ง4ง้างคันธนูขึ้นลูกเตรียมยิงมาที่พรรคพวกของพิรุณทันทีในชั่วอึดใจธนูก็แหวกอากาศมาหาเป้าหมายที่เหมือนถูกขังอยู่ในกรงอย่างรวดเร็วดังความคิดเหมือนกันพิรุณหลับตานิ่งบริกรรมคาถาที่พ่อของนายหญิงโซเฟียสอนให้ทันทีพลันนั้นก็ปรากฏเป็นควันสีดำคละคลุ้งท่วมตัวพวกของพิรุณจนดำมืดไปหมดธนูปักเข้ากับพื้นดินดังฉึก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 เมื่อควันจางลงในเขตมนมีแค่ลูกธนูที่ปักอยู่ในพื้นดินไร้ซึ่งวี่แววของพิรุณและพวกชายในชุดผ้าคลุมดำคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่าดีนึกว่าจะหนีไปได้สักกี่น้ำเข้มขลังแบบนี้ต้องเอามาเป็นเครื่องสังเวยพูดจบร่างชายในชุดผ้าคลุมดำทั้ง4ก็ค่อยๆเลือนหายไปณชายป่าท้ายหมู่บ้านเสือและคนกลิ้งหล่นลงพื้นเสียงดังตุบตุบตุบพิรุณลุกขึ้นแล้วบอกทุกคนว่ารีบกลับไปหานายหญิงกันเถอะพูดจบพิรุณก็กลายร่างเป็นเสือใหญ่วิ่งนำหน้าเสืออีก4 ตัวมุ่งไปที่บ้านของนายหญิงโซเฟียทันทีเมื่อมาถึงหน้าบ้านทั้งหมดก็แปลสภาพเป็นมนุษย์เฉกเช่นเดิมรุ่งเช้าเขินและชามเข้าไปที่หมู่บ้านกะว่าจะไปแจ้งข่าวให้ชาวบ้านรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่านายพรานและพวกไปเจอเบาะแสกลางป่าซึ่งน่าจะเกี่ยวพันกับการหายตัวไปของหญิงสาว10 คนในหมู่บ้านพวกเขาเจอนายบ้านกลางทางแต่ยังไม่ได้แจ้งข่าวใดๆก็มีเสียงร้องเอะอะโวยวายมาจากทางท้ายบ้านทางทิศเหนือชามเขินและนายบ้านกำลังจะพากันวิ่งไปทางเสียงที่ดังเอะอะโวยวายนั้น
ก็ปรากฏร่างของชายชาวบ้าน3 คนวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาบอกว่าผู้หญิง10 คนที่หายไปเดินออกมาจากป่าชาวบ้านคนหนึ่งร้องบอกออกมาด้วยความกระหืดกระหอบแล้วพวกแกวิ่งหนีอะไรมาถึงได้อยู่ในสภาพแบบนี้นายบ้านถามไปด้วยความสงสัยชาวบ้านทั้ง3ก็ช่วยกันบอกว่าไปดูเองนายบ้านรีบไปเร็วเขินพูดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วนายบ้านก็เอ่ยขึ้นว่านำพวกข้าไปชาวบ้านทั้ง3ทำดีๆรอๆกล้ากลัวแต่นายบ้านก็ตวาดออกไปว่าไปเร็วทั้ง3จึงได้วิ่งนำหน้านายบ้านเขินและชามไปห่างออกไปประมาณ50 เมตรทุกคนก็มองเห็นผู้หญิง10 คนเดินโซซัดโซเซมุ่งตรงเข้ามาทางหมู่บ้านทุกคนเหมือนคนที่หมดเรี่ยวแรงเหนื่อยล้ากันเต็มทีเข้าไปช่วยพวกเธอนายบ้านร้องบอกตอนที่นายบ้านเขินและชามวิ่งผ่านหมู่บ้านมามีชาวบ้านหลายคนเห็นและพากันวิ่งตามมากันเป็นพรวนเมื่อเข้าไปใกล้ได้ระยะที่มองเห็นได้ถนัดนายบ้านและทุกคนที่ตามมาก็พากันหยุดเพ่งมองหญิงสาวทั้ง10 คนที่เดินออกมาจากป่าทุกคนมีสภาพที่เปลี่ยนไปอย่างมากตัวซีดขาวเหมือนซากศพเหมือนว่าในตัวของพวกเธอไม่มีเลือดอยู่เลยแม้แต่หยดเดียวที่สำคัญพวกเธอมีท้องที่โตออกมาเหมือนคนที่ท้อง8 เดือน9 เดือนใกล้ที่จะคลอดแล้วฉะนั้นพ่อแม่ของหญิงสาวที่หายตัวไปที่วิ่งตามกันมาเพราะชาวบ้านตะโกนบอกกันเมื่อมาถึงเห็นสภาพของลูกสาวของตัวเองก็ร้องไห้โฮโผวิ่งเข้าไปหาลูกสาวของตนแต่คนเหล่านั้นก็ยังวิ่งเข้าไปไม่ถึงตัวของลูกสาวของตัวเองหญิงสาวเหล่านั้นก็เอามือกุมท้องล้มลงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทุรนทุรายพ่อแม่ญาติพี่น้องเข้าไปประคองลูกสาวของตัวเองไว้ทำอะไรไม่ถูกได้แต่ถามว่าเป็นอะไรร้องไห้น้ำตานองหน้าเพียงชั่วไม่นานมันรวดเร็วจนทุกคนคิดไม่ทันว่าจะทำอะไรต่อหญิงสาวเหล่านั้นก็ร้องกรี๊ดออกมาสุดเสียงและเหมือนพวกเธอจะขาดใจตายไปในตอนนั้นทุกคนเห็นที่ท้องของพวกเธอมีเลือดไหลออกมาและมีตัวอะไรมุดออกมาจากท้องของพวกเธอทุกคนสิ่งที่โผล่ออกมาจากท้องของหญิงสาวทุกคนเริ่มโผล่พ้นออกมาจากชายเสื้อของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะขาดใจตายกันหมดแล้วทุกคนมองเห็นส่วนที่เป็นศีรษะโล้นๆสีขาวซีดคลานโผล่ออกมามันแหงนหน้าขึ้นมองทุกคนแยกเขี้ยวขาววาววับในปากยังมีเนื้อที่มันกัดกินยังคาปากเขียวกินอย่างอร่อยพ่อแม่ของหญิงสาวทุกคนทิ้งศพลูกสาวของตนลงกับพื้นวิ่งกลับมายืนรวมอยู่กับกลุ่มของชาวบ้านที่จ้องมองภาพอันอุบาทหน้าขนพองสยองกล้าวข้างหน้าอย่างไม่วางตาเด็กผีพวกนั้นคลานออกมาจ้องมองพวกชาวบ้านแล้วกระโจนเข้าจู่โจมชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ใกล้พวกมันมากที่สุดก่อนที่มันจะถึงตัวของชาวบ้านคนนั้น
เขินใช้มีดที่ใช้ไร่เนื้อขายในทุกวันฟันสวนฉับเข้าไปในทันทีมีดโดนที่สี่ข้างของเด็กผีตนนั้นมันกระเด็นกรีดร้องออกมาเสียงเล็กแหลมกระเด็นตกลงไปบนพื้นดินเสียงดังตุ๊บมันลุกขึ้นมากึ่งคลานกึ่งยืนส่งเสียงขู่คำรามยังกษัตริย์ป่าเด็กผีทุกตนตอนนี้เหมือนว่าพวกมันจะเตรียมตัวเข้าจู่โจมทุกคนที่มันเห็นอยู่ข้างหน้ามีดแร่เนื้ออันคมกริบของเขินที่ฟันเจ้าเด็กผีตัวแรกที่จู่โจมเข้ามาเหมือนว่ามันจะทำอะไรเด็กผีนั่นไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีเลือดไม่มีบาดแผลใดๆในตัวเด็กผีตนนั้นเลยชาวบ้านพากันค่อยๆเดินถอยหลังกันออกมาอย่างหวาดกลัวก่อนที่เด็กผีเหล่านั้นจะจู่โจมทุกคนที่อยู่ตรงหน้าก็มีเสียงปืนดังขึ้น2 นัดเด็กผีที่อยู่หน้าสุด2 ตนกระเด็นออกไปข้างหลัง2-3 วามันร้องเสียงเล็กแหลมโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดคราวนี้เหมือนว่าลูกปืน2 นัดทำให้เลือดของมันไหลออกมาเป็นทางกลางหน้าอกของมันเด็กผีที่เหลือหันขวับไปดูเพื่อนของมัน2 ตนที่บาดเจ็บอยู่แล้วพวกมันก็พร้อมใจกันลากเพื่อนที่เจ็บของมันเพ่นหนีเข้าไปในป่าด้านหลังของพวกมันอย่างรวดเร็วเหมือนเงาผีชาวบ้านทุกคนมองไปทางเสียงปืนที่ดังมานายหญิงทุกคนร้องอุทานขึ้นมาเกือบพร้อมกันแล้วอีกคนที่อยู่ข้างๆของนายหญิงคือชายในชุดนายพรานถือปืนลูกซองยาวหน้าตาคมเข้มคิ้วดกหนาชาวบ้านทุกคนก็พอจะรู้ได้ว่านี่น่าจะเป็นนายพรานของนายหญิงโซเฟียอย่างแน่นอนก่อนที่ชาวบ้านจะทำอะไรนายหญิงโซเฟียก็บอกไปว่าช่วยกันนำศพของผู้หญิงเข้าหมู่บ้านแล้วไปจากที่นี่กันเถอะเมื่อทุกคนเข้ามารวมกันที่หมู่บ้านของนายบ้านนายหญิงก็เอ่ยขึ้นว่าพวกเธอน่าจะถูกเลือกไปเป็นผู้ให้กำเนิดสายเลือดอุบาทนี้อย่างแน่นอนพ่อเคยเล่าให้ฟังว่ามีเผ่าพันธุ์หนึ่งเรียกตัวเองว่าโยคีดำพวกนี้เมื่อต้องการจะขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองจะเลือกสรรเอาหญิงสาวพรหมจรรย์ไปเสพสังวาสกับพวกตนร่ายมนต์คาถาสูบเลือดสูบวิญญาณของหญิงสาวเคราะห์ร้ายเหล่านั้นไม่เกิน10 วันสายเลือดพวกมันจะเริ่มมีชีวิตดูดเลือดผู้เป็นแม่กัดกินและแหวกท้องแม่ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วจะเติบโตสืบเชื้อสายอุบาทอำมหิตต่อจากพวกมันแล้วเราจะปราบพวกมันยังไงนายบ้านถามขึ้นท่านพ่อบอกว่าปราบยากมากเพราะเผ่าพันธุ์นี้เข้มขลังไปด้วยพระเวทอาคมสายดำที่ติดตัวพวกมันมาตั้งแต่เกิดดีไม่ดีจะถูกพวกมันสูบเลือดสูบวิญญาณตายกันทั้งหมดผู้ที่พวกมันกลัวคือคนที่มีศีลบริสุทธิ์ซึ่งก็หายากเต็มทีนายหญิงโซเฟียพูดแล้วก็มองออกไปทางฟากฟ้าข้างหน้าแล้วก็ทอดถอนใจตอนหน้ามาดูว่านายหญิงโซเฟียและพรรคพวก
รวมทั้งชาวบ้าน จะรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร พวกเขาจะรับมือได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ